เปรียบเทียบตอนนี้น้ำลงครับตอนนี้น้ำลงสุดๆครับผมสะพานสั้นถ้าน้ำขึ้นมันสิเต็มเลยครับผมช่วงนี้น้ำขึ้นสะพานกับบ่เอียงครับผมสะพานกับยางสบายแต่ตอนน้ำลงมันสิลงสั้นดิ่งลงมาเลยครับผม